เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคลิกวาล์วกันเดี๋ยวรีวิววันนี้เราจะมาพูดถึงคลิกวาล์วกันซึ่งตัวคลิกวาล์วเนี่ยเราไปเห็นที่งาน Eurobike 2024 จะครบปีอ่ะเพิ่งออกก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจตั้งแต่ตอนนู้นแล้วไงเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้เพราะมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นในการเติมลมนะอันนั้นตามที่เขาบอกก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามันจะจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาพูดซึ่งคุณสมบัติอะไรต่างๆที่เขาพูดก็คือง่ายๆคือแทนที่เราจะต้องมานั่งเอาตัวเติมลมมาขายเนี่ยก็แค่คลิกปึ๊กแล้วก็เติมลมได้เลยก็ปั๊มลมได้ปกติแล้วก็จากที่เขาบอกคือลมมันโฟลว์ได้ง่ายกว่าเพราะว่าวาล์วรูรับลมมันใหญ่กว่าตัวเพรสตาร์วาล์วปกติซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวคลิกวาล์วเนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยเขามีทำออกมาเวอร์ชันที่เอามาสลับกับวาล์วเพรสตาแล้วก็มีเวอร์ชันที่เอามาสลับกับวาล์วเทรเดอร์ด้วยทีนี้มันก็คือขึ้นอยู่กับว่าในชีวิตประจำวันใครใช้แบบไหนซึ่งส่วนมากโรดไบค์ก็จะเป็นหรือ gravel เนี่ยก็จะเป็นตัว Presta แต่ถ้า Shredder Valve เนี่ยมันจะเป็นสำหรับจักรยานแม่บ้านทั่วไปที่เขาใช้ซึ่งเขาก็ทำมาสำหรับทั้งสองแบบเพื่อตอบโจทย์ชีวิตการใช้งานของผู้คนและนี่คือ Schwaber Click Valve ที่เราซื้อมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นสำหรับ Presta Valve ซึ่งการที่เราจะซื้อไอ้ตัว Schwaber Click Valve เนี่ยจริงๆมันมี3 ออปชันมันคือ1เป็นวาล์วเฉยๆ2คือเป็นวาล์วแล้วก็ตัวหัวปั๊มที่เปลี่ยนหัวปั๊มแบบนี้หรือ3คือเป็นวาล์วแล้วก็ตัวเสริมตัวนี้ที่ทำให้ปั๊มได้ง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนหัวปั๊มมันแค่ใส่ตรงนี้เข้าไปในหัวปั๊มเดิมทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าตัวกล่องมีอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นอันนี้ตัววาล์วเฉยๆเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าวิธีการเปลี่ยนเนี่ยทำยังไงการเปลี่ยนวาล์วเนี่ยอุปกรณ์เขาก็ให้มาแล้ววิธีการเปลี่ยนตัวหัวปั๊มเนี่ยทำยังไงซึ่งจริงๆแล้วตัว Schwaber Click Valve เนี่ยมันไม่ได้เป็นของ Schwaber นะมันเป็นของ Click Corporation ที่อยู่ที่อเมริกาซึ่ง Schwaber เนี่ยเขาโคกับทาง Click Corporation ที่จะเป็นดิสทริบิวเตอร์ของทางฝั่งยุโรปส่วนตัวเนี้ยมันก็จะมีบอกอยู่ว่าวิธีการเปลี่ยนทำยังไงแล้วก็จะเห็นว่าเราเอาไอ้ตัวหัวที่เราซื้อมาเนี่ยเสียบเข้าไปในตัวหัวปั๊มเดิมเลยง่ายๆแล้วก็เติมลมต่อได้เลยปกติ very easy เดี๋ยวเราแกะดูเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างมันก็จะมีตามนี้เลยนี่ก็จะมากับหัวปั๊มมันก็จะมีตัวจุกป้องกันซึ่งก็จะมีครบเซตมาอย่างนี้เลยสำหรับตัวเซตนี้แล้วก็สำหรับตัวหัวนี้เป็นยังไงเปิดดูดีกว่านี่ก็จะเป็นหัวแบบนี้ทีเนี้ยข้อดีของคลิกวาล์วเนี่ยคือยังไงข้อแรกเลยคือตามชื่อมันเลยคือคลิกวาล์วคือแค่อย่างเช่นตัวนี้เนาะการที่จะสูบลมทำยังไงเราก็แค่ปักเข้าไปแค่นี้มันก็จะสูบลมละเราก็สูบได้โดยปกติก็จะเห็นว่าตัววาล์วเนี่ยมันเปิดอยู่ต่างกันพอเราถอดเนี่ยตัววาล์วก็จะปิดเนี่ยเห็นปะeasy ซึ่งมันง่ายกว่าการที่เราจะมาขันเพราะว่าถ้าเทียบกับตัววาล์วปกตินี่เป็นยังไงวาล์วปกตินี่เป็นอย่างนี้ลองเทียบกับตัวคลิกวาล์วเราจะเห็นว่าตัวช่องลมเนี่ยของคลิกวาล์วเนี่ยจะใหญ่กว่าหน่อยก็คือหมายความว่าเวลาเราปั๊มลมเข้าไปเนี่ยมันปั๊มเข้าได้เร็วกว่าและง่ายกว่า
แล้วก็วิธีการเสียบวิธีการอะไรก็ง่ายมันไม่ได้ต้องขันทีนี้มันก็แล้วแต่ว่าปั๊มลมบางคนบอกเฮ้ยเราก็ไม่ได้ต้องขันไขอะไรอยู่แล้วนี่มันก็เสียบเข้าไปแล้วก็ปั๊มได้เลยก็ใช่ก็แล้วแต่ว่าใครมีที่ปั๊มลมอะไรแบบไหนแต่ว่าในเมื่อมันมีของใหม่ออกมาเราก็อยากจะเทสเพราะเขาบอกว่ามันไม่ได้ดีหรือง่ายแค่การที่เราจะเสียบที่ปั๊มแต่ก็คือหมายความว่าเราเติมลมได้เร็วขึ้นด้วยความที่ว่าไอตัววาล์วมันมีช่องรับลมที่ใหญ่กว่าตัววาล์วเพรสต้าปกตินั่นก็คือข้อดีของเขาปึ๊บแล้วสเต็ปถัดไปเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในจักรยานจริงๆดูดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วลองปั๊มลมดูว่ามันจะง่ายขนาดไหนซึ่งเราจะเริ่มยังไงดีหลังจากที่อธิบายไปแล้วเนาะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเราเริ่มจากการแกะกล่องก่อนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เทเพื่อดูว่าทุกอย่างครบไหมเราจะเห็นว่าโอเคมีตัวเปลี่ยนวาล์วมีตัววาล์วอยู่นี่แล้วก็ตัวหัวจุกกันแล้วก็ที่เสียบถ้างั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่าอย่างกดลมก่อนปล่อยลมออกมันจะได้ไม่พุ่งพล่านแล้วเราก็ใช้ไอตัวที่ขันที่เขาให้มาเนี่ยขันวาล์วเก่าออกมานี่มันขันเข้าหรือเปล่าวะ ลงทิศลงทางอยู่โอเคนี่ขันออกมาแล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็จะเป็นตัววาล์วเก่าของเขา Presta Valve นี้เราจะใส่ยังไงจะเห็นว่ามันจะมีร่องเหล็กให้เสียบอยู่แล้วก็เสียบเข้าไปจริงๆมันก็คือหมุนเข้าไปง่ายๆอย่างเงี้ยแหละไม่ได้ยากเลยไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ทีนี้เพื่อให้มันแน่นเนี่ยเขาก็ให้อุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเสียบเข้าไปจนตึงมือแล้วก็พอตึงมือแล้วก็ถอดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้คือขั้นตอนในการเติมลมซึ่งอย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าเราซื้อเซตที่เราซื้อมาอันเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนกับสายตัวเสียบเข้าไปในสายยางเนี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าเราต้องเปลี่ยนไอตัวข้อเนี้ยแล้วก็เสียบเนี่ยลงไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนแต่ด้วยความที่ว่าไอเลซีนั้นเนี้ยมันไม่ใช่แบบเนี้ยก็เลยไม่ได้แต่ว่าเราซื้อแบบนี้มาฉะนั้นเราแก้ปัญหาด้วยยังไงแก้ปัญหาด้วยซื้อเพิ่มง่ายๆแค่นั้นแหละทุกอย่างแก้ปัญหาได้ด้วยการซื้อเพิ่มแล้วทำอย่างไรถ้าอย่างของเลซีเนี่ยมันก็จะมีสำหรับ Presta กับ Shredder นะแล้วก็ปรับมาเป็นฝั่ง Shredder แล้วก็ไขเข้าไปให้ตึงมือแค่นี้ easy แล้วก็เสียบแตะด้วยความที่ว่ายางไซส์นี้เป็นยางไซส์32มันก็เลยใช้เวลานิดนึงแต่ไม่นานเกินรอแป๊บเดียวแค่นี้ขึ้นมา40แล้วปกติเราใช้ลมอยู่ที่60กว่าจากการที่ไปวัดน้ำหนักและใช้โปรแกรมในการคำนวณ optimum pressureก็ไม่มีอะไรอันนี้เห็นมีเสียงฟี่นิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่ตัว optimal เนอะมันก็จะมีนิดนึงลมแต่ว่าลมมันไม่ได้ออกเยอะแล้วว่าถอดออกยังไงเราก็แค่ easy ไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงรั่ว
แค่นี้ อยากให้ full function เราก็จบติงเห็นป่ะ life is easy ถ้าถามว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปปั่นแล้วถ้าเกิดว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ปัญหารั่วอะไรยังไง เราก็เลยจะต้องมาเทสกับอีกอย่างหนึ่งคือตัวที่สูบลมไฟฟ้าของ Mach Off เราก็ต้องเปลี่ยนวาล์วจะทำได้ไหมเติมสิบ้าวทำไมล่ะ น้องมีแบตเตอรี่ มีแต่กำลังงงอยู่เหมือนกันว่ามันต้องเติมไงวะจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ใช้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องลมรั่ว ระหว่างทาง ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีมาจนถึงทุกวันนี้ แต่คือก็จะมีปัญหากับไอ้บ้านี่ที่มันไม่เติมซะดีโอเคคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายางไม่ได้แฟลตอะยางมีลมอยู่แล้วอะเขาให้สตาร์ทก่อนแล้วค่อยเสียบรู้วิธีละเดี๋ยวเริ่มใหม่ว่าเวิร์กหรือเปล่าเวิร์กก็คือลมเข้านั่นแหละเติมไปเรียบร้อยละก็ช่วยให้รอดปั่นถึงร้านจักรยานได้เช็คก่อนดิว่ามีลมอยู่ขนาดไหนละอันนี้น่าจะสักประมาณ20ไม่ถึงใช่อยู่ประมาณ20ป่ะในช่างใหญ่แค่จับก็รู้ว่ามีเท่าไหร่ เดาบังเอิญถูกโอ้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะย่อเสร็จเรียบร้อยของดีๆอาจจะเข้าไทยในไม่ช้านี้ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้ใครจะเป็นคนเอาเข้าแต่ถ้าใครอยู่ยุโรปก็อาจจะได้ใช้ก่อนหรือที่อเมริกามาเที่ยวแล้วก็ซื้อกลับไปใช่ซื้อกลับไปเดี๋ยวลองดูเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปปั่นที่มายอร์กาก็จะดู performance ว่าเป็นอย่างไร performance ตัวคลิกวาล์วหรือว่าไอ ใช่วาล์วไม่น่ามีปัญหาหรอกปัญหามันอยู่ที่คนปั่นแค่นี้เราก็บอกลา Presta Valve ไปได้เลยบายบายและนี่คือ Schwalbe Click Valve ที่จะมาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น